ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตัวท่อเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงว่าอูซัดไทเทเนียมแอ็กซอสแบบ Full System จูนสเตจ2แล้วก็ใส่กอง BMC เสียงเนี่ยโหดขนาดไหนโอเคสตาร์ทเลยโอเคดังมากครับโอเคแบบลากยาวสังเกตว่าก็จะมีเสียงแบบป๊อปแบงด้วยนะตอนนี้เวลาที่ผ่อนคันเร่งแบบโชว์เข้าไปคือโอเคเรียบร้อยแล้วก็ใครนะครับที่สนใจท่อ performance แบบนี้นะครับแล้วก็จูนเนี่ยสเตจ1สเตจ2ถามที่ร้านเข้ามาได้เลยครับ